เกือบนั่นน้อยแล้วก็ตากไว้นะตากแดดเดียวไม่ต้องตากหน้าแดดกินก็ตำมะฮุ่งตำมะแป้งปีงกินมาแสบพอเขาทอดซินโมโลคือเห็ดตากแดดแน่แล้วก็เอาไว้ดิบแน่พี่น้องไว้ไปใช่รีไปแล้วเกลือได้พี่น้องเกลืออย่าเค็มก็ต้องใส่เยอะมันจะเค็มแล้วนี่แป้งนัวใส่เยอะน้อยหนึ่งกระปุกหนึ่งอันนี้ก็คือเกลือเทียมใส่ดีกว่าปูก็เทียมใส่ผักน้อยเพราะมันหอมดีเนาะทุบผักเทียมซอยขิงตำใส่น้ำสันสอบแบบนี้ใส่ขิงน้ำแล้วมันสีหอมเวลาทอดซอยแล้วก็ตำนะพี่น้องตำมันมุนแล้วก็มาซาวใส่จะตำแถวพี่น้องประมาณนี้ก็เพิ่มเลยขิงแต่ว่าบ่มักน้ำตาลเนี่ยพี่น้องบ่มักใส่น้ำตาลใส่เกลือกับแป้งนัวกระเทียมขิง
นาะเราเฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้องตอนเนี่ยนะมือเด้อหั่นเขาเนื้อเขาที่เขาท่ามาไหวมือเสาปากแดดหนึ่งก็พอเป็นแบบหนักเป็นพานใหญ่ๆเอาปากไหวแดดหนึ่งเอามาทอดมันก็งามนะปีกมันก็แสบเป็นสมกันทั้งอันนี้ไว้แซนไว้แล้วก็ตากแดดตำพุงตำหมักแดงฮะกระทอดกินข้าวปีกกินข้าวกระแซ่คือเห็ดเปลือกหมูเนื้อหมูตากไปแดดมือนึงเข้าเรือแล้วก็มากไหวสะกอนใช้กินเย็นมือหน้าก็ตากอันนี้ก็คือสีประมาณโยนครึ่งกิโลนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็คือขั้นตอนในการเห็ดแนวของวรรณลีมักเนื้อหมูตามใจสอบนะพี่น้องแนวตัวนี้ก็มีน้ำมีเป็นเกลือเป็นนัวกระเทียมแล้วก็ขิงพริกไทยใส่หน่อยหนึ่งเอือบพอนัวแล้วก็ไปตากแดดเดียวพี่น้องมาหอนี้ก็สิบจบคลิปไปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบรรณาลิสแนลนี้คือเก่าเลยเด้อพี่น้องเด้อบายบายคลิปหน้าก็สิมาทอดมาปิ้งกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง